สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสุขภาพดีวัย 40 plus กับผมแอดไซน์ PFD 2025คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือความเข้าใจในสังขารที่มากขึ้นครับต้อนรับเข้าสู่ซีซั่นที่ 2และนี่ก็เป็น EP ที่ 4 กันแล้วนะครับแหมเวลาผ่านไปไวจริงๆเผลอแป๊บเดียวพวกเราก็เดินทางมาถึงวัยที่เขาเรียกว่าหลัก 4 กันแล้วบางคนอาจจะกำลังมุ่งหน้าสู่หลัก 5 ด้วยซ้ำ สำหรับ EP 4 ในวันนี้ผมอยากจะหยิบยกประเด็นที่จะเรียกว่าเป็นเรื่องต้องห้ามก็ไม่เชิงแต่เป็นเรื่องที่หลายคนกลัวที่จะพูดถึงหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเผชิญอยู่นั่นก็คือเรื่องของวัยทองครับฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับคำว่าวัยทองเนี่ยคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับตื่นเช้ามาแทนที่จะรู้สึกสดชื่นกลับรู้สึกเพลียเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบทั้งที่ก็นอนพอ หรืออยู่ดีๆ ก็รู้สึกหงุดหงิดคนข้างกายขึ้นมาเฉยๆ หายใจแรงก็ผิดแล้วอะไรแบบนั้น หรือถ้าเป็นคุณสุภาพสตรี อยู่ดีๆ ก็รู้สึกร้อนวุบวาบขึ้นมา เหมือนมีใครเอาไฟมาจุดสุมอยู่ในอก เหงื่อแตกพลักๆ ทั้งที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำหลายคนพอเจออาการพวกนี้ ก็มักจะปลอบใจตัวเองว่า อ๋อ ก็แค่แก่ลงไง ทำงานหนักไง เครียดไง แต่ในฐานะที่ผมผ่านร้อนผ่านหนาวและผ่านความวูบวาบมาพอสมควร อยากจะบอกคุณผู้ฟังตรงนี้เลยครับว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ความแก่หรือความเครียดธรรมดานะครับแต่คุณอาจจะกำลังโดนฮอร์โมนในร่างกายเล่นตลกอยู่ก็ได้ครับและที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำใน EP 4 นี้คือลบภาพจำเดิมๆทิ้งไปเลยนะครับที่คิดว่าวัยทองเป็นเรื่องของมนุษย์ป้าขี้หวิงเท่านั้นเพราะวันนี้ผมจะมาแฉความจริงให้หมดเปลือกว่ามนุษย์ลุงอย่างพวกเราเนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยก็หนีไม่พ้นภาวะนี้เหมือนกันครับทางการแพทย์เขาเรียกวัยทองผู้ชายว่า andropause ครับวันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกให้ชัดแบบที่ฟังจบแล้วต้องร้องอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองกันเลยทีเดียวเอาล่ะครับเพื่อเป็นการสุภาพบุรุษเรามาเริ่มกันที่คุณสุภาพสตรีกันก่อนดีกว่าครับกับภาวะเมโนพอสหรือวัยหมดประจำเดือนคุณผู้ชายที่ฟังอยู่อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับฟังไว้ครับจะได้เข้าใจคนข้างกายเรามากขึ้นสัญญาณที่ชัดที่สุดของผู้หญิงแน่นอนครับคือเรื่องของประจำเดือนที่เริ่มมาไม่ปกติเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยจนกระทั่งหยุดไปในที่สุดอันนี้คือสัญญาณทางกายภาพที่เห็นชัดแต่ไอที่ทรมานใจสาวๆวัยหลัก4หลัก5จริงๆเนี่ยคืออาการที่เรียกว่า hot flashes หรืออาการร้อนวูบวาบครับคุณลองจินตนาการนะนั่งประชุมงานอยู่ดีๆแอร์เย็นเจี๊ยบจู่ๆก็รู้สึกร้อนวูบขึ้นมาจากอกลามขึ้นไปที่หน้าเหงื่อแตกซิกๆหน้าแดงก่ำแล้วสักพักก็หนาวสั่นมันทรมานนะครับคุณหรือบางทีเป็นตอนกลางคืนเรียกว่า night sweats นอนอยู่เหงื่อท่วมตัวจนตื่นแล้วพอมันตื่นกลางดึกบ่อยๆเข้าก็กลายเป็นคนนอนไม่พอนอนไม่พอร่างกายมันก็รวนไปหมดสิครับทีนี้นั่นคือเรื่องของร่างกาย แต่ที่หนักหนาไม่แพ้กันคือเรื่องของจิตใจครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยผมเปรียบเทียบง่ายๆว่ามันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นถังอารมณ์ครับมันช่วยให้ผู้หญิงมีความอ่อนโยนมีความอดทนมีความสุขสงบแต่พอเข้าสู่วัยทองฮอร์โมนตัวนี้มันลดหวบลงเหมือนน้ำมันหล่อลื่นมันแห้งเหือดไปผลคืออะไรครับเครื่องยนต์มันก็เฝือดสิครับความอดทนที่เคยมีมันต่ำลงอย่างน่าใจหายเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เมื่อก่อนเคยมองข้ามได้ตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตหงุดหงิดง่ายขี้น้อยใจร้องไห้ไม่มีเหตุผลบางคนถึงขั้นซึมเศร้าไปเลยก็มีแถมยังมีปัญหาเรื่องผิวแห้งผมร่วงและที่สำคัญคือช่องคลอดแห้งซึ่งเรื่องนี้กระทบต่อความสัมพันธ์ชีวิตคู่มหาศาลเดี๋ยวช่วงท้ายๆเราค่อยมาคุยกันครับทีนี้มาถึงคิวของพวกเราบ้างครับคุณสุภาพบุรุษทั้งหลายไฮไลท์สำคัญของ EP 4 นี้เลยครับกับวัยทองชายหรือ andropause เรามันผู้ชายครับเราไม่มีประจำเดือนให้หมดเหมือนผู้หญิงเราก็เลยมักจะชะล่าใจคิดว่าเฮ้ยเรายังปึงปังเรายังแข็งแรงไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ความจริงคือภัยเงียบมันค่อยๆคืบคลานมาครับสังเกตง่ายๆที่สุดเลยนะคุณลองก้มลงมองพุงตัวเองตอนนี้สิครับใช่ครับพุงนี่แหละครับสัญญาณเตือนภัยอันดับหนึ่งหลายคนบ่นกับผมว่าเฮ้ยพี่
ผมก็กินเท่าเดิมนะเผลอๆกินน้อยลงด้วยซ้ำออกกำลังกายบ้างแต่ทำไมพุงมันยื่นเอาแล้วลดยากจังวะนี่แหละครับคือผลพวงของการที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายมันลดลงเจ้าเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญในการช่วยเผาผลาญไขมันและสร้างมวลกล้ามเนื้อครับพออายุเรามากขึ้น40กว่า50กว่าฮอร์โมนตัวนี้มันค่อยๆลดระดับลงการเผาผลาญก็แย่ลงกล้ามเนื้อที่เคยแน่นๆก็เริ่มเหลวแขนขาลีบลงแต่ไขมันดันไปกองอยู่ที่พุงแทนกลายเป็นหุ่นแบบอาเซียลงพุงทั้งที่ไม่ได้อยากเป็นต่อมาสัญญาณที่2ที่ทำลายความมั่นใจชายไทยมานักต่อนักคือเรื่องของพลังงานและแรงขับครับไม่ใช่แค่เรื่องงานนะที่รู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันไม่มีไฟไม่อยากไปรบราฆ่าฟันกับใครอยากจะอยู่เฉยๆเหนื่อยๆแต่มันรวมถึงเรื่องบนเตียงด้วยครับพูดกันตรงๆแบบลูกผู้ชายเลยนะหลายคนเริ่มเจอปัญหาน้องชายตื่นสายหรือบางทีปลุกแล้วก็ยังงัวเงียไม่สู้งานเหมือนเมื่อก่อนความต้องการทางเพศลดลงหรือความถี่ในการปฏิบัติภารกิจมันหายไปคุณเอ้ยเรื่องนี้มันบั่นทอนจิตใจลูกผู้ชายอย่างเรามากนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราแก่แล้วเหรอวะเราหมดน้ำยาแล้วเหรอวะความมั่นใจมันหดหายไปพร้อมกับฮอร์โมนเลยและสัญญาณที่3คือเรื่องของสภาพจิตใจครับใครบอกว่าผู้ชายเข้มแข็งไม่จริงเสมอไปหรอกครับโดยเฉพาะผู้ชายวัยทองเนี่ยจะบอกว่าขี้ใจน้อยกว่าสาวๆวัยรุ่นอีกนะครับอาการจะออกแนวซึมระทือเก็บตัวเงียบขรึมผิดปกติหรือบางคนก็หงุดหงิดขวางหูขวางตาไปหมดใครพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เก็บมาคิดมากสมาธิก็สั้นลงหลงลืมวางกุญแจรถไว้ไหนหวาเดินมาในครัวแล้วลืมว่าจะมาหยิบอะไรถ้าคุณผู้ฟังที่เป็นผู้ชายแล้วเริ่มมีอาการทำนองนี้ยอมรับความจริงเถอะครับเรากำลังเข้าสู่โซนวัยทองกันแล้วตอนนี้เราเห็นภาพแล้วนะครับว่าทั้งหญิงและชายต่างก็มีวิกฤตวัยกลางคนในแบบของตัวเองแล้วลองจินตนาการดูสิครับถ้าในบ้านหลังหนึ่งมีทั้งผัววัยทองและเมียวัยทองอยู่ด้วยกันโอ้โหมันคือระเบิดเวลาดีๆนี่เองครับฝ่ายหญิงก็ร้อนวูบวาบหงุดหงิดง่ายต้องการการเอาใจใส่แต่ฝ่ายชายกลับอยู่ในโหมดซึมเศร้าเก็บตัวหมดไฟไม่อยากสุงสิงกับใครคนหนึ่งร้อนเป็นไฟอีกคนเย็นเป็นน้ำแข็งมันก็เกิดการปะทะสิครับผมเคยเจอเคสหนึ่งนะสามีภรรยาคู่นี้รักกันมากแต่พอเข้าวัย50เริ่มทะเลาะกันทุกวันภรรยาก็บ่นว่าทำไมคุณเย็นชาจังไม่ทำกันบ้านเลยมีกิ๊กใช่ไหมส่วนสามีก็น้อยใจทำไมคุณชอบวีนชอบหาเรื่องผมทำงานมาเหนื่อยก็อยากพักทำไมไม่เข้าใจกันบ้างต่างคนต่างไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ภรรยาไม่ได้ตั้งใจจะวีนหรอกครับแต่มันคือสารเคมีในสมองที่มันรวนสามีก็ไม่ได้ตั้งใจจะหมดไฟหรอกครับแต่มันคือร่างกายที่มันสั่งการได้ไม่เหมือนเดิมกุญแจสำคัญที่สุดที่จะพาชีวิตคู่ให้รอดพ้นจากวิกฤตวัยทองนี้ไปได้คือคำเดียวเลยครับความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ empathy เราต้องรู้เท่าทันครับว่านี่ไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเขาแต่มันคืออาการป่วยทางฮอร์โมนอย่างหนึ่งถ้าเราเข้าใจจุดนี้เราจะให้อภัยกันง่ายขึ้นเราจะมองข้ามความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆแล้วหันมาดูแลกันมากขึ้นผู้ชายลองหาน้ำเย็นๆหรือผ้าเย็นๆให้ภรรยาตอนเธอร้อนวูบวาบสิครับผู้หญิงลองเข้าใจเวลาสามีเขาอยากอยู่เงียบๆหรือให้กำลังใจเขาในเรื่องความมั่นใจบ้างฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มเครียดอ้าวแล้วจะให้ทำยังไงล่ะปล่อยให้ร่างกายมันพังไปแบบนี้เหรอใจเย็นๆครับวัยทองไม่ใช่โรคร้ายแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงและเราสามารถรับมือกับมันได้ครับผมมีเคล็ดลับ3 อมาฝากเป็น how to กู้ร่างพังๆให้กลับมาปังอีกครั้งอที่1คืออาหารครับสำหรับคุณผู้ชายอยากกู้คืนความเป็นชายต้องเน้นสารอาหารพวกสังกะสีหรือซิงค์ครับหาได้จากไหนหอยนางรมครับจัดไปบ้างแต่อย่าบ่อยเกินไปนะเดี๋ยวคอเลสเตอรอลถามหาเนื้อสัตว์สีแดงถั่วต่างๆพวกนี้ช่วยกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรนได้ครับและอย่ากลัวไขมันนะครับร่างกายเราต้องการไขมันดีไปสร้างฮอร์โมนครับพวกอะโวคาโดน้ำมันมะกอกจัดไปครับสำหรับคุณผู้หญิงเน้นแคลเซียมเยอะๆครับเพราะวัยนี้กระดูกจะเริ่มพรุนง่ายนมปลาเล็กปลาน้อยงาดำและที่สำคัญคือสารที่เรียกว่าซอยไอโซฟลาโวนส์ที่อยู่ในถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้ก้อน
พวกนี้มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนอ่อนๆช่วยบรรเทาอาการวัยทองได้ดีนักแหลที่ 2 คือออกกำลังกายครับข้อนี้สำคัญมากนะผมขอเน้นย้ำเลยถ้าคุณอายุ40บวกแล้วยังวิ่งเหยาะๆเดินแกว่งแขนในหมู่บ้านมันไม่พอแล้วนะครับวัยนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือเวทเทรนนิ่งหรือการยกเวทสร้างกล้ามเนื้อครับทำไมล่ะครับเพราะการที่เราออกแรงต้านยกของหนักในระดับที่เหมาะสมนะมันเป็นการส่งสัญญาณไปบอกร่างกายว่าเฮ้ยเรายังต้องใช้กล้ามเนื้อนะเรายังต้องแข็งแรงนะร่างกายก็จะถูกกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนหนุ่มสาวทั้งโกรทฮอร์โมนและเทสโทสเตอโรนออกมามากขึ้นครับไม่ต้องถึงขนาดไปยกเหล็กเป็นนักกล้ามหรอกครับแค่มีดัมเบลคู่ใจในบ้านหรือบอดี้เวทวิดพื้นสควอตให้กล้ามเนื้อได้ทำงานบ้างสัปดาห์ละ 3-4 วันรับรองว่าชีวิตเปลี่ยนครับทั้งรูปร่างและแรงขับทางเพศสุดท้ายคือการเอนกายพักผ่อนหรือการนอนหลับครับนี่คือยาอายุวัฒนะที่แพงที่สุดในโลกแต่เราหาได้ฟรีเลยครับถ้าคุณกินดีออกกำลังกายหนักแทบตายแต่คุณนอนตี 1 ตี 2ทุกวันจบเหครับฮอร์โมนดีๆต่างๆมันจะซ่อมแซมร่างกายและหลั่งออกมามากที่สุดตอนที่เราหลับลึกในช่วง 4 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครับช่วงนี้ถ้าคุณยังตาใสดูซีรีส์อยู่คุณกำลังพลาดโอกาสทองในการฟื้นฟูร่างกายไปอย่างน่าเสียดายเลยครับลองปรับดูครับพยายามเข้านอนก่อน 4 ทุ่มหรืออย่างช้า 5 ทุ่มปิดมือถือทำห้องให้มืดสนิททำได้สักเดือนหนึ่งแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าตื่นมาแล้วโลกมันสดใสขึ้นจริงๆครับครับคุณผู้ฟังครับเวลาของเราผ่านไปไวจริงๆนะครับสรุปส่งท้าย EP 4 นี้กันหน่อยนะครับวัยทองไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่เป็นเพียงสัญญาณเตือนจากร่างกายว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมครับมันคือการก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตครับถ้าเรารู้เท่าทันเตรียมตัวรับมืออย่างถูกวิธีทั้งเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายและการพักผ่อนและที่สำคัญคือความเข้าใจกันในครอบครัวผมเชื่อว่าวัย40บวก50บวกหรือ60บวกของเราจะเป็นวัยที่ทองสมชื่อครับคือเป็นวัยที่สุขสกวาวเต็มไปด้วยความสุขความมั่นคงและสุขภาพที่แข็งแรงได้แน่นอนครับใครที่ฟังแล้วเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันอาการเราชัดเลยอย่าปล่อยไว้นะครับเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยและถ้าคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาสาระดีๆที่ฟังง่ายเข้าใจง่ายเหมือนมีเพื่อนมานั่งคุยให้ฟังแบบนี้ผมฝากกด5 ดาวกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสุขภาพดีวัย40บวกของเราไว้ด้วยนะครับใน EP หน้าผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับนั่นก็คือเรื่องของอาหารเสริมครับวัยเราเนี่ยจำเป็นต้องกินไหมแล้วตัวไหนที่ว่าปังตัวไหนที่กินแล้วพังเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาแฉให้ฟังครับสำหรับวันนี้ผม @PFD 2025และรายการสุขภาพดีวัย40บวกต้องลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่เบิกบานแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ